ลมเลี่ยงเปียกได้เครื่องคันเลยนานแล้วระวังขาระวังขาครับเขาขึ้นหน้าฝุ่นเขาขึ้นหน้าฝุ่นนะเขาหล่อไม่อยากก็เสือเขาหล่อไม่อยากก็เสือเขาขึ้นหน้าฝุ่นขึ้นไปก่อนขึ้นได้บ้างนะอีกแล้วหมื่นป่ะครับบอยว่าเป็นอย่างนี้ผมน้ำไหล
มีไหมล่ะเบสจมโอ้ยโอ้ขาเกียร์ไปละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าไหนเราไปเนี่ย ไม่ผมขึ้นมาได้ครับ เอาครับ ออกได้บ้างครับออกได้บ้างขึ้นรถเลย โอ้สกิลครับได้ปะอายุวะฮึบมาตัวไปเบส
คุณครับขอบคุณครับขากลับเขาจะกลับจังได้มาแดงต้องกลับไปอย่างนี้ขาลงง่ายดิ เบรกก็โหดใช่ปะครับทางไหนเราไปเนี่ยไม่ไปทางพื้นเดียวถ้าผมกับไปไม่ได้ยกหนาลงมาเอาล้อหนาลงหรอกเป็นได้บ้างไปเนี่ยแล้วก็ไปเนี่ยโอ้ย อาจิโพมาเข่าผมที่ นักเขานักเขาโอ้ บอกแล้วว่าให้ผมพาย ไม่ทางไปป่ะล่ะ นี่ครับถึงไม่ได้อยู่ยกขึ้นได้ปะ ไม่ได้เวทจะไปสุดนะ ชนไม่ก่อน ชนไว้ก่อนเวทอย่าล่องไหนเล่นล่องไหนเอาหินออกปะเอาหินออกไหมเรื่องหินห้องนี่ เจ้าอันนี้บีบคัดเจ้าไหมสวย เอ้ยทิ้งลง ไปเลย ค่าเถาวันแม่นไหนอยู่มาครับเลย โอ้ย ไม่ได้ หมดหรือยัง เดี๋ยวอีกเยอะเดี๋ยวเบิ้งทางด้าน2 คันในกล่องก็ย่อข้างหน้า2 คันมาก่อนกองข้างหน้า เบสเอาไปทีมไว้ให้ถึงเทิงละไปทางไหนจานกอบพืชสุดยอดแท้จานกอบ ปวดข้อมือวะปวดข้อมือเป็นปุ้มเริ่มปวดแล้วตอนนี้ได้ยินเสียงแล้ว สุดยอดเลย ฮะไม่ได้ถึงโลกพุ่นอ่ะ เบสขี่ไปสูงเท่าไหร่บัดนี้ นอนเลยเวนอนเลยจะงกเอา นอนลงเลย นอนรวดนอนฟังเจ้ายืนน่ะเจ้าขึ้นได้ไปครับ2 คัน ผู้ใดอ๋อบังล่มติที่มา 2 คันเด้ นี่ได้ทางไหม เ
140จะใช้ให้ดู นี่ทางง่ายดีไหมทางง่ายไหม ออกฟ้องพวกผมก็ได้ นี่มาเนี่ยก็ได้อยู่ กระแทกขึ้นนี่บึ้ดเดียวครับไอ้วัดเอาขาข้างหลังหอเขาลงไปเลย นั่งรังกันได้พวกผมก็ได้ โอ้แปดมันแปด ผมขนมมาหาผมมา แบ่งมากก็ได้ไหมทำมันจิตแบ่งเอาแบ่งมา ได้ว่าจังสีได้นี่มันเอาห่อนี่ งานบ่ นี่แล้วจังสีผมมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ไปรัดไปอยู่ เดี๋ยวพี่เบสจัดการเนี่ย ยอดไล่ไล่ไก่กระแทกเลยครับกระแทกเลยกระแทกเลย เจ้าเทียนเขาขึ้นง่ายๆ ตายแล้ว ก็บังไล่ไว้เนาะก็ขวางไว้ ใช่อ้อมพันตรงนี้ใช่ก็ตรงไปก่อนแล้วก็ตั้งเช็คไหมพี่ผมจะพัน นี่สิมาทางนี้ก็ไปก่อนติ ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วมาต่อดากผมมาต่อดากผมพักก่อนเฮ้า พุ่นก็ได้พุ่น บอกนาชีได้ยังขึ้นมาต้องตามตุ้นต้องคันเร่งหนักๆตัวพี่บึ้มเลยต้องแบบนี้ลงไปเรียกใหม่ดิลงไปขึ้นมาใหม่ หันพิทางแล้ว นี่ไปทั้ง ลงไป เก๊กไว้บ่ผมว่าเก๊ก เว้ยอย่าเอาลงไม่ทำไมอ้อมฝันนี่อ้อมมาท่านก็ได้ครับ ถอย คนก็ต้องตามรถให้ทันดีไปจะไปแต่รถ แล้วต้องห้ามปล่อยกินลงเลยแล้วลงมันระว่างไงเบาเนาะเบาเป็นพลาสติกแข็งนะครับมันไม่เล็กแบบเมาไอ้พวกนี้มันตัวเท่มันจะไปยากอะไรแค่รถแค่นี้เอง อืม มันพูดมากคือครับไล่ ใช่เหรอพี่ ฮาร์ดของแท้ คันเร่งต้องหนักสิ โอ้เบสเสียตีมาน้ำตกนี่แหล้วน้ำตกหลังอันยาแฝก ไอ้เนี่ยมัน พูดเขาลังมาตั้ง ยังเบสหาไล่มาอีกแล้ว ทันพี่เล็กทันได้อะหาเนื้อเล่นเลยพี่ ใจเย็นโอ้เบสสิเปิดไล่เหรอ
ขั้นเราแบบกระแทกครั้งเลยครับ นี่เปิดไล่ไหม จอมเปิดขึ้นไปปะ อันนี้ครับ ที่ขึ้นไปปะ ไม่ครับ เดี๋ยวหากันเดี๋ยวโอ้ยเบิดแล้วแห้งเฮ้ยระวังหินมันดีดใส่ได้อล่ะลบเด้อรัศมีดีดพอดีเลยนะ เอ้าจุกขำแล้วนะโอ้พูดได้ขี้ขึ้นให้เราบ้าเนี่ยได้ขี้ให้แล้วนะโอ้เบาโอ้ไม่ต้องฝ่าๆเว้ย ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้ยข้างหน้ากับว่าข้างหน้าก็เลยลายมันติดเนี่ยเฮ้ยมาป่ะ เคยมันเป็นซ่ามากมันปริมาณมันเหมือนเถื่อน บ่ข้างหน้าก็เป็นนักสิอีกติเนี่ยโอ้โห ลมเลี่ยงโอ้เปลี่ยนก็ออกข้างนอกกันเจ็บ โอ้โหสภาพ เบิดแห้งเดี๋ยวเบิดแห้งเดี๋ยวถอยมาอีกเดี๋ยวถอยมาอีกลองหนึ่งบ่เอาโอ้มีทางไง ยังว่าอยู่มีทางเลี้ยวไปนี่ทางไปใส่แม่นบ่ว่าเป็นตัวกันไปบ่ด้วย ประมาณไปนี่ละ เออ เจ้าทินเชือดแล้วเจ้าทินเชือดแล้วมีทางไงนี่ดีบอกท่ายังก่อนไล่ไกลเดี๋ยว
ก่อนบ้านอยู่ไหน เขาขาดค เข้ามาแล้วกันเป็นยังไงดิมันบ่ มันอยู่บ้านเป็ดป่ะน่ะเอาพี่ไว้เถอะอยู่ข้างบ้านได้ไหมท่านนี่ไหมเอาก็มาสวดกันมา ำเอาคางกันขึ้นมาส่วนกันเลย มาควันเนี่ย ครับทางง่ายเหมือนข้างล่างบ่ยอมเหรอ ไปต้องมาไกลเต็มเลย เอามาเอกแต่ว่าชุดโอ้มันยานยกล้อเขายานเปิดง่ายลังแล้ว ต้องยืนไว้ว่าเป็นยังมัดมันอีก บ๊ายบายจ้าของตัวจ้าเมียงเลยช่องนี้เหมือนได้ละเป็นเราช่องไหนครับช่องแรกครับช่องขึ้นได้ โอ้โห เบิร์ดแก่บางนั้นนะจีเบิร์ดนะ อยู่ว่าลงนี้ไหม เออ ได้ก่อนนะ คืออยู่ ลุงนี้มากันนอก ขึ้นไปบุญกันจะเจออีก แม่นให้พี่ไปง่ายนี่ละพูดน่ะเดี๋ยวไปลำบากคนอื่นนะเสือรถพี่มาถอยมาก่อนสันบ่เบ็ดเดี๋ยวให้นี่ขึ้นไปกันจับไปครับ มันออกมาครับ เอาไงได้ไหมเขาให้ผมไปไล่ง่ายเขาว่าเป็นผ้าละเอากระเป๋าผู้ใดเนี่ยเนี่ยกลับมาดูแลไอ้ข้างล่างท่านี่ปะเบสจะไปเส้นไหนเบสต้องโหดใช่ไหม นี่ไปตามเขาเลย โอเคเบสไปโหดใช่ไหม ดูอาการมาเลย ขอบคุณมาก
ไม่ดีวะเป็นหน้าหรอครับง่ายกว่า